this is a first show Yes, you were the first one. น้ำตาจะไหลอีกครั้ง นี่คือรายการแรกที่เขาเปิดห้องสวีทของโรงแรมนี่เป็นพาโนรามารูมเป็นห้องที่ย้อนกลับไปเมื่อ60 ปีที่แล้วทุกอย่างเป็นออริจินอลหมดเลยเป็นที่สุดของที่สุด Headquarter ของ Fritz Hansen แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชื่อดังของเดนมาร์กครับน่าสนใจสุดๆตามมาสเปคเลยครับถึงแล้วตอนนี้นะครับอยู่ที่ห้องของโรงแรม Radisson Collection Royal Hotel Copenhagen โอ้โหยาวเหลือเกินเพราะจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยชื่อว่าโรงแรม SAS เป็นโรงแรมดีไซน์โฮเทลแห่งแรกของโลกตอนนี้ได้มาพักแล้วสำหรับใครที่ชอบงานออกแบบชอบดีไซน์เพราะว่าที่โรงแรมนี้ SAS จะมี1ห้องที่เก็บเฟอร์นิเจอร์ของดีไซเนอร์เป็นแบบไอคอนิกแชร์เป็นทุกๆอย่างอ่ะที่เขายังเก็บไว้เหมือนเดิมอยู่เดี๋ยวได้ชมแน่นอนพรุ่งนี้เดี๋ยวรอ Head Designer นะครับจาก Fritz Hansen ก่อนที่เขาจะพาไป Headquarter เนี่ยเขาจะพาไปดูที่ห้องนั้นก่อนว่าห้องนั้นเจ๋งขนาดไหนแต่ตอนนี้พามาดูห้องนี้ก่อนแล้วกันห้องพักของเราเป็นยังไงนี่ก็เป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำก็จะมีห้องแต่งหน้าให้พอสอด้วยเพื่อนสาวไว้ก่อนด้วยแล้วก็นี่อุ้ย จะบอกว่านี่คือห้องแต่งตัว walk-in closet ก็มีตรงนี้อยู่ตรงนี้ห้องที่พักที่นี่คือเข้ามาก็จะเป็นโซนที่แบบ living room ก่อนนะฮะนั่งพักตรงนี้ก่อนได้ชิลๆจะแบบสังสรรค์อะไรก็ได้ถ้าเพื่อนมากันหลายคนนะชิลๆกันไปแล้วก็ดูทีวีได้จะเปิด Netflix แล้วก็ดูกันหลายๆคนก็ได้ก่อนเข้าสู่โซนห้องนอนดูซะก่อนมีเก้าอี้หยดน้ำนี่คือหนึ่งในไอคอนิกแชร์เป็นงานของดีไซเนอร์เดนมาร์กที่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นงานป๊อปปูล่าหรือเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนอยู่ว่าจะต้องเก็บไว้ที่บ้านหน่อยต้องมีสักตัวหนึ่งจอบแชร์เจ๋งมากเข้าสู่โซนห้องพักครับก็สบายๆในการจัดไลติ้งที่พร้อมก่อนนอนแล้วก็มีโต๊ะหัวเตียงนิดนึงที่สำคัญคือห้องนี้หน้าต่างจะกว้างมากเป็นพาโนรามาวิวเลยที่เห็นก็คือวิวสวนสนุกทิวอลี่ฮอตที่สุดดังที่สุดของเดนมาร์กของโคเปนเฮเกนฉะนั้นแค่มาพักห้องนี้ก็สนุกแหละเพราะว่าเห็นสวนสนุกแล้วก็มีงานเหมือนงานอาร์ตของโคเปนเขาเนี่ยก็ติดไว้ให้เพื่อให้ห้องมันดูเป็นดีไซน์โฮเทลแล้วก็โทนปรับสีเนี่ยไม่ใช่ขาวทั้งหมดนะไม่ใช่ไม้อย่างเดียวแต่ยังปูพรมสีเขียวเพื่อจะได้ตัดมาให้มันป๊อปขึ้นมาหน่อยให้ห้องดูมีอะไรขึ้นดูตัวโคมไฟปกติโคมไฟจะไม่มีนะในห้องทั่วไปให้มันมีการจัดไลติ้งตอนคืนให้มันน่าพักผ่อนพาชมห้องพักไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปสเปคห้องที่เป็นตำนานยังเก็บของเก่าที่เป็นงานดีไซน์ไว้หมดในห้องนั้นที่โรงแรม SAS แห่งนี้สำหรับใครที่ชอบงานดีไซน์บอกเลยว่าห้ามพลาดเดียคุณเปรมนัทขอบคุณครับที่ต้อนรับโรงแรมในตำนานขอบคุณที่ทำให้ได้นอนในดีไซน์โฮเทลแห่งแรกของโลกดีที่สุดเลยโอ้ถึงแล้วนี่คือความฝันที่เป็นจริงของคนที่ชอบงานดีไซน์งานออกแบบครับวันนี้เรามีมาริลุยส์นะครับ Head Designer ของ Fritz Hansen เขาให้เรามาพักที่ SAS Hotel ก่อนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ย้อนกลับไปเมื่อ60 ปีที่แล้วอาร์เน่ จาคอบเซนที่เป็นสถาปนิกที่ยิ่งใหญ่มากของโลกที่สร้างอินสปิเรชันให้กับหลากหลายสถาปนิกนะออกแบบห้องนี้ไว้และทุกอย่างเขาคงเก็บไว้ทุกอย่างเป็นออริจินอลหมดเลยนี่คือตำนานอีกบทหนึ่งครับเข้ามาแล้วเนี่ยนี่คือห้องน้ำซึ่งก็คือสมัยก่อนก็คือนี่คือลักชัวรี่แล้วนะครับก็คือเป็นโทนสีขาวหาอะไรเรียบง่ายแต่ว่ามันมีดีเทลเล็กๆน้อยๆที่แบบขอบกระจกเนี่ยก็จะมีเว้าเข้าไปเพื่อวางของได้ใช่ไหมแล้วก็ตรงขอบเงินของตัวสแตนเลสเนี่ยก็โชว์ความแบบแวววับหน่อยเพื่อเพิ่มความลักชัวรี่ว่าเป็น his and her 2 อันเลยแล้วสมัยก่อนชักโครกก็เป็นแบบเนี้ยกุสตาเบอร์คือเรายังไม่รู้ว่าไม่ทันเลยเราทันแต่แบรนด์อะไรนะเข้าได้นะครับผมแล้วก็เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งซึ่ง separate แล้วก็แยกออกมาก็คือจะเป็นฟิลเดียวกันแต่ว่าแคบกว่าเราจะเห็นว่ามูด60 ปีที่แล้วที่อาร์เน่ จาคอบเซนเนี่ยเป็นคนออกแบบไว้เป็นโทนสีฟ้าและข้างหลังนี่มันไม่ใช่สีฟ้านะนี่คือสีกรีนนะซึ่งทุกอย่างเขาบอกว่าโทนสีฟ้าในสมัย60 ปีที่แล้วอ่ะคือมันรีเฟล็กกับพวกท้องฟ้าแล้วก็ตัวสีเขียวมันก็คือให้สื่อถึงอะไรที่เป็น natural หรือมันธรรมชาติมากที่สุดตัวจับที่มันเป็นแบบทองแดงทองเหลืองที่เป็นคอปเปอร์อะไรเงี้ยให้มันคอนเน็กเป็นในโทนเดียวกันหมดแล้วก็มีเรื่องราวเดียวกันหมดที่สำคัญคือห้ามแตะ don't touch นี่คือ A chair timeless furniture อ่ะ
มันคือเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกวันนี้ทุกคนยังใช้อยู่ซึ่งตรงนี้เขาก็เป็นมูดแอนด์โทนหมดเพราะนี่คือห้องสวีทใช่ปะเห็นไหมว่าโต๊ะเนี่ยเขาแบบบิวอินไปเลยให้เปิดแล้วก็สำหรับเก็บของได้ใช้งานได้ทุกอย่างมันคือ simplicity แล้วก็ functionality มันต้องได้มันต้องครบจริงๆดีเทลของตัวผ้าม่านตรงนี้ก็ต้องแบบ see through ให้เห็นวิวคือเราก็ถามว่าตรงนี้มันแยกไปเพื่อ private zone หรือเปล่าสมัยก่อนเขาอยากให้ห้องมันเป็น open plan ที่สุดเขาก็เลยใช้ผ้าม่านที่เป็นลินินเนี่ยให้ความธรรมชาติแบ่งกั้นห้องได้เหมือนกันโดยที่ทำให้ see through เห็นกันได้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแลมป์ทุกอย่างก็คือเป็น original ของตอนนั้นหมดเลยและเตียงมันควรจะต้องมีแบบหมอนอิงหมอนข้างแต่ในมุมของอาร์เนจาก็เซนเนี่ยเขาบอกว่าต้องการทุกอย่างให้เรียบง่ายที่สุดนี่คือ Danish Design Surprise นี่คือความสุขครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบมาเห็นตำนานของการออกแบบด้วยตาของตัวเองแล้วก็มี Head Designer อย่างคุณมารีลุยดูแลด้วย ขอบคุณครับ Make my dream come true Thank you Thank you. SPECSPACE น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลจริงๆนะจริงๆว้าวพาโนรามาจริงๆ Room Suite now Yes, so it will Interesting. open early next year. Ah. So for now it's not open to Oh, stay. really? So what they wanted to do is they wanted to create a hotel room where you could also have meetings. So this can be both for private dining but also for like a meeting space. So you can draw the curtains like in the original Oh, I suite. like the same. And then you have smaller lounge areas. And then of course they fitted it with, you know, you're in a historic building but you can see the whole city. It's Whole the best city. view. The best view. Oh, this is a first show. Yes, I only saw it this morning. You are the first one. Oh, thank you so many thanks, many thanks. นี่คือไม่รู้ยังไงน้ำตาจะไหลอีกครั้งรายการแรกที่เขาเปิดห้องสวีทของโรงแรมที่เปลี่ยนจากเป็นรีสอร์ทให้มาเป็นห้องสวีทซึ่งจะเปิดปีหน้านี่เป็นพาโนรามารูมที่อยู่ชั้นบนสุดของโรงแรม SAS เก็บงานดีไซน์ของอาร์เน่จาก็เส้นไว้ในจุดต่างๆแชร์ตัวเก้าอี้ที่เป็นแบบเล้าแชร์เนาะแล้วก็ของอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นถังน้ำแข็งการต้มน้ำนะแล้วตรงนี้ก็เป็นโซนมีตติ้งได้แล้วก็พักผ่อนได้แล้วก็แบ่งโซนด้วยพาร์ติชันเหมือนเดิมด้วยเป็นตัวผ้าม่านงานของตัวทีวีก็คือมีดีไซน์นะลำโพงก็ซ่อนอยู่ทุกอย่างคือ B&O Bang & Olufsen เกือบหมดเลยคือเขาคัดของงานดีไซน์ทุกอย่างจริงๆอ่ะโอ้โหแล้วดูดิทุกมุมคือเห็นวิวทั่วทั้งเมืองโคเปนเฮเกนหมดเลยเราอยู่ตรงนี้มันคือการเสพความสุขของงานดีไซน์มากผังเมืองที่ลงตัวผังเมืองที่ได้รับการันตีมาแล้วจากองค์การยูเนสโกแล้วเราก็จะเห็นมีการผสมผสานของตึกต่างๆนานาที่เราเห็นได้ในเมืองโคเปนเฮเกนห้องนี้คือที่สุดแล้วดูห้องน้ำหน่อยดีกว่าก็เป็นงานดีไซน์ใหม่ๆที่เอามาผสมผสานให้มันโมเดิร์นขึ้นตอนนี้เพิ่มความลักชัวรี่ไปโดยการใช้แมทเทียลเช่นหินอ่อนทองเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยการจัดไลท์ติ้งเพิ่มเติมทำให้มันดูหรูหราขึ้นแต่เป็นว่ายังมีกลิ่นเดิมหมดดูดิพื้นก็ยังเป็นโทนไม้อยู่โดยใช้เป็นไม้ปาเก้ที่มันมีกลิ่นของความเก่าแก่ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันมันคอนเน็กมันเชื่อมโยงกันหมดเชื่อมโยงในห้องเมื่อ60 ปีที่แล้วของอาร์เนจาก็เซนมาสู่ห้องนี้ที่เป็นห้องสูตรพาโนรามาในโรงแรมตื่นเต้นที่นี่คือ Workspace ของ Fritz Hansen ดูสายตาก่อนว่าหน้าคนมีความสุขขนาดไหนเรามาถึงแล้วที่ Fritz Hansen Headquarter ก็คือทุกคนคือทีมงานของ Fritz Hansen ไงและนี่คือเป็นแบบ traditional แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยเขากินรายการ SPECSPACE โคตรสเปคเลยอยู่ที่ใช่มาที่ชอบสุดๆในชีวิตแล้วเนี่ยว้าวถึงแล้ว Once in a lifetime So last year we celebrated the anniversary 150 and we wanted to do that with an exhibition. Every piece is from the archive. Everything has been in production at Fritz Hansen. And it all started, as we talked about, Fritz Hansen was a cabinet maker. Everything was in wood. The exhibition starts with a trunk. เริ่มด้วย Of Fritz Hansen, the founder of the company. And this was made in the workshop while he was still alive. So this is the oldest piece in the archive. Oh wow 1878ปีนี้2023เพิ่ง100 กว่าปีนี่คือเขายังเก็บไว้อยู่The family run business for more than 100 years, so everything was kept. So we have a huge archive. So we have 600 pieces
in the archive. Here it's only 150. We also have a huge graphic archive where these are some of the examples. This is the first logo. This one, you can see that it's chairs and sofas. Wow. So it's oak to say that this is strong From and wood, and then the furniture around it. So everything is done today in collaboration with designers and architects. We don't do the design ourselves, but it's always in a collaboration. The first example of doing this collaboration is for the Copenhagen City Hall, built in 1905 by the Danish architect Martin Nyrop. This is 150 years of Danish design history. It shows the development from steam-bent wood to plywood and everything in between. A turning point in Fritz Hansen history is in 1952 when Arne Jacobsen designs the armchair. They are inspired by the Charles Eames plywood chair from Herman Miller in the US. And they buy a chair from the US and get it to Denmark to be inspired. But Arne Jacobsen is much more minimalistic, so he emphasizes the smallest shell possible. And as you remember, the Eames chair is with two parts. Arne Jacobsen develops a shape that's only one shell. One shell. To make it strong and flexible. It's a very new design at that time. So people are like, do we trust this? It looks so fragile. And then he places it in the canteen of the pharmaceutical company Novo Nordisk. So he orders 300 for this canteen. And then it's an instant success. So this is like a true icon of a Danish design chair. นี่คืองานดีไซน์ของ Danish Design ในปี 1952 หลังจากนั้นก็เป็นตำนานขึ้นมาเรื่อยๆ ว้าว So when I studied at the Royal Academy in Copenhagen many years ago, this was the favorite stencil to own. Because then when you did the plan drawings, you could fit it with all the Arne Jacobsen chairs. So this part is to talk about what's evolved. In Denmark, we've never had a revolution. Everything is an evolution. So one piece of furniture adds to the next. So in that sense, we still, when we start new collaborations, we always start here with the designers to show them where it all started. It's very important that we stay curious and also that we respect the past and learn from it. How to choose the designer for the Fritz Hansen? Yes. So when we start choosing new co-creators, visionary designers and architects that we want to work with, it's people who have a thorough understanding of what Danish design is, what Fritz Hansen is. So they're giving this tour. We are out, we visit the Grundtvigs Church, we visit the SAS Hotel to make sure that we work from the same foundation. And then it's also designers and architects that are dedicated to their part of the design field. So, for instance, Jaime Rayon. I met him before. Yeah. Yes. Even though he's Spanish, he's influenced by Danish design and merging these two. So all his knowledge from design and art combined with our knowledge of creating design, we go together in a workshop and then we are able to create something new. I always say that, we have to learn from the past to be able to form the future. And of course now with climate changes, we also need to be even more dedicated to the resources we use. And why one product you use 2 years or 1.5 year? No, never only 1 year. So when we start a new project, we start with a sketch from the designer, and then we go to the design workshop where my colleagues in the design department, they create from the sketch, they create a model. And then through workshops, we make sure that this model is as exact as we want it to be, but also it needs to have a purpose. It needs to be usable in different situations. So like the Arne Jacobsen armchair was perfect for canteens and smaller kitchens. A new table needs to be able to have a purpose in the spaces where we live and meet today. And then we start sourcing the materials, and then we build a real prototype which needs to be tested. And then this goes on and on until we're sure that this is the right product, that it's beautiful, functional, and durable. I think because of you. 2 years old because of you. Because you are the head designer, right?
A lot of my colleagues would say that, but it's actually it's because we have teamwork. But yes, I am dedicated. I think the whole idea is that we would rather take an extra half year to make sure that it's a product that lasts 50 years than rush and put it into the market and then 5 years later it crashes and doesn't work. So it's a dedication to quality. And which one the favorite one? I have a lot of favorites. I have favorite architects and I have favorite products from each period. You shoot this one? No. This is because this is designed by Søren Hansen. So he was in the Fritz Hansen family. Søren Hansen. Søren Hansen, yes. Søren Hansen. Your Danish is so good. In one shape. So it shows, how the people in the workshop, they were so extremely skilled that they were able to do this organic shape in plywood. One of the statement pieces to show that this is what we can achieve in the workshop. Wow. This is designed by Grete Hjalk. She worked really, really dedicated to trying out new shapes and new materials. Later on in her career, she also worked as an editor, and she collected the material from exhibitions that were held over a 40 years period. So without her, we wouldn't have known our path. She's close to my heart. She was really, really, really talented, and she was generous in sharing her knowledge. 40 years. About the very beginning of the modern furniture tradition. So this part of the exhibition is dedicated to Arne Jacobsen. So this is an office chair he worked on in his very late years. It's done in plaster, so it's only a model. It's very delicate, which is why we put it into this cube. So this is a unique piece. So we have to take really good care of it. You can see that the two arms are different, and even the leg construction, the shapes are different. So he tried out different shapes for the chair, but it was not finished when he passed away. Wow. เจ๋งหมดเลยอ่ะ Yeah. So this is actually starting from the last part of his works at the Hansen. But he worked with us for the first time for the Bellevue Theatre. And for this, he designed a theater where the seat rows were done here. But here you can see a lot of his designs. Because Arne Jacobsen was also a Danish architect who designed buildings for the UK and in Germany too. This is for the college in Oxford. So this was made for the teachers in the dining hall. Professor. Yes. สุดท้าย Danish design for inspire the world. And Arne Jacobsen, he was really good in all scales. So he did the building. He was able to do garden. He also did the chairs for the school and the teachers' table. ออกแบบตั้งแต่ปี 1955 ก่อนหน้าตรงนู้นอีกนะ like Series 7 right? Yes, so this is from 55, so this is the same year as the Sevener chair and a couple of years after the armchair. After the armchair. Yeah, so it's the armchair, the Sevener and Munkegård. Then it's the Grand Prix chair. It wins the Grand Prix at the Triennale in Milan in 1957. And this is the last one called the hammer chair or the T chair, the chair that's most ergonomically correct. And this is much more angled. Wow. โอ้โห นี่คือตำนานนะ Arne Jacobsen. See if it's a Fritz Hansen. It's of course our dedication to design. So it's a combination of quality, solidity, so it's durable and it's beautiful. For me, first, it's aesthetic durability, the timelessness in the pieces, and the more I research in how design is experienced, it shows that if we pay attention to details and make sure that it's the right products, then they will last for a long time. Probably why it takes 2 years. Yes, 2 years for launch a product. I know, I see. น่ารักมากเลยอะที่กว่าจะมาออกแบบหรือว่า launch มาแต่ละ product เขาถึงบอกว่ามันใช้เวลาถึง2 ปีไงเล่า To me, the most important part of my job to make sure that the pieces that are in the Fritz Hansen collection is made in a collaboration with the designer and with Fritz Hansen, but it needs to have a purpose. It needs to be aesthetically durable and functional in the spaces where we live and meet.
เรามาก็จะรู้มากขึ้นมันเจ๋งมากๆนี่คือแบรนด์ที่เป็นอินสปิเรชันให้กับนักออกแบบทั่วโลก Fritz Hansen Office Chair อย่างแรกเลยปี 1878 Wood Leather ซึ่งสมัยก่อนก็จะเป็นไม้แล้วก็เป็นหนังนี่คือของที่เขาเก็บไว้ 1888 นี่คือทีม employee นี่คือทีมงานของ Fritz Hansen ยังใช้รถม้าอยู่เลยอ่ะโคตรเจ๋งนี่คือแบรนด์ในตำนานของจริงแล้วก็เริ่มมาทำเก้าอี้เริ่มทำเฟอร์นิเจอร์ตั้งแต่ตอนนั้นไปก่อนก็คือที่นั่งแบบเนี้ยเริ่มมีโลโก้ของ Fritz Hansen แล้วใช่ไหมช่วงเวลาประมาณนี้เริ่มทำงานกับสถาปนิกมากขึ้นจากตอนแรกที่มันฟิลช่างไม้เป็นคาร์เพนเตอร์ก็เป็นออกแบบเฟอร์นิเจอร์ให้กับตัวรัฐสภาก็เป็นตัวนี้เท่แข็งแรงไม่หวือหวาไม่ซอฟต์ไม่มินิมอลขึงขังแล้วก็ฟอร์มอลก็จะออกเป็นตัวนี้ Kaiser Ideal Desk Lamp ที่เราเห็นไงในโรงแรม SAS เห็นปะคือมันมีความโมเดิร์นขึ้นอ่ะเหมาะกับการใช้ชีวิตตอบโจทย์ฟังก์ชันง่ายๆโดยที่มีเชฟที่น่าสนใจมีสวิตช์เล็กๆปุ่มเดียวก็พอแล้วก็เลยเกิดเป็น Kaiser Ideal Desk Lamp แบบนี้ครับแล้วก็อันเนี้ยที่เราคุยกับเขาเมื่อกี้โบสถ์ที่เราไปมาแล้ว Goodwick Church นี่คือเชิร์ชแชร์ตัวที่2ตัวที่เราไปเห็นในโบสถ์และข้างหลังก็คือคงเป็นที่วางสำหรับบทสวดอะไรเงี้ยแล้วก็มีการคุมโทนสีให้เข้ากับในตัวโบสถ์แล้วก็มีความซอฟต์ละมุนในการใช้เชือกมาทำเป็นที่นั่งอันนี้เรียกว่า cantilever chair ที่มันไม่มีตัวขาแต่มีตัวเคิร์ฟแทนขาก็คือทำให้เก้าอี้เนี่ยทรงตัวอยู่ได้โดยที่มีความยืดหยุ่นรองรับการนั่งของเราให้สบายมากขึ้นนี่คือการบอร์ดคาสต์วิทยุเก้าอี้บอร์ดคาสต์วิทยุเหรอนิ่งง่ายมินิมอลขนาดนี้นี่คือของเดิมของเก่า40 ปีครับแต่งานคือแบบเหมือนโมเดิร์นมากเป็นงานไม้แล้วก็ใช้โทนสีขนาดนี้แล้วก็เชฟที่แบบให้นั่งมันพอดีคือให้มันเอียงขึ้นมาข้างหน้าหน่อยมีการใช้เรขาคณิตในการออกแบบดีไซน์ออกแบบมา40 ปีแล้วอะว้าวมากออกแบบอันนี้คือโทเบนสกอฟนี่ก็เป็นเล้าแชร์โดยใช้อลูมิเนียมกับเท็กซ์ไทอันนี้คือเวอร์เนอร์แพนทอนงานของเวอร์เนอร์แพนทอนคือจะออกมาแบบหวือหวารูปทรงแปลกตาแล้วก็ใช้โทนสีที่ฉูดฉาดชอบมากเลยโอ้ยดีใจจังเลยเจอทั้งแบบทีมมาร์เก็ตติ้งทีมดีไซเนอร์ของ Fritz Hansen นี่คือความพิเศษที่รู้สึกว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าการที่เราคนหนึ่งได้ทำงานเกี่ยวกับดีไซน์หรืองานออกแบบงานอาร์ตแล้วครั้งหนึ่งจะได้มาชม Fritz Hansen อ่ะแล้วเราก็ได้รู้ว่า Fritz Hansen ก็คือแบบโรงไม้ในพาร์ทของดีไซน์ก็คือไอเน่ จาคอบเซนมาจับมือกันโดยที่ไอเน่ จาคอบเซนเนี่ยเขาก็พยายามออกแบบจากภาพสเก็ตแล้วนะแต่ก็จะหาโรงงานทำไม่ได้จนสุดท้ายก็เป็นโรงงานของ Fritz Hansen จนมาคอลแลบกันทำให้เกิดงานใหม่ๆมากขึ้นด้วยความชื่นชอบจริงๆเราก็ปรับปลื้มมากแล้วเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเอาเก้าอี้ที่เราชอบเนี่ยคนออกแบบยังมีชีวิตอยู่ซึ่งบอกวันหลังอ่ะจะพาเขามาเจอนะหรือว่าบอกว่าเราเป็นแบบเหมือนแบบ FC งานของเขานะโอ้ปลื้มตายน้ำตาไหลน้ำตาแตกเลยอ่ะแค่นี้คือมีความสุขมากๆจริงๆสเปคได้มาพบกับสเปซที่ใช่ได้มาที่ชอบวันนี้คือแบบแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากสุดๆในชีวิตวันหนึ่งเลยจริงๆยังไงก็ขอบคุณทาง Fritz Hansen ด้วยให้เราซึ่งปีหนึ่งผมถามเขาแล้วนะให้คนมาฟิล์มมิ่งประมาณแบบ2-3 รายการเท่านั้นเองซึ่ง SPECSPACE ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่โชคดีมากๆครับต้องขอบคุณการเชื่อมต่อของทางพี่อ๋องด้วยNorth Republic ที่ดูแล Fritz Hansen ของประเทศไทยการออกแบบดีไซน์ไม่ต่างกัน Mood and Tone จะมีฟิลของ Danish Design แบบนี้เนี่ยที่ไทยก็มีเหมือนกันลองไปเยี่ยมกันได้แล้วก็ไปเยี่ยมที่ North Republic ก็ได้นะก็มีอีกหลากหลายแบรนด์ลองดูถ้าคุณชอบงานเฟอร์นิเจอร์แบบสแกนดิเนเวียนตอบโจทย์แน่นอนแต่วันนี้ตอบโจทย์ความฝันเป็กมากๆจริงๆครั้งหน้าจะไปสเปคในสเปซที่ไหนอีกตามมาสเปคนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็บอกมาก็ได้ว่าอยากให้เป็กไปสเปซไหนแล้วจะพาไปสเปคครับวันนี้บาย